ปิดประตูเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้แขวนเสื้อผ้า ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะตู้เสื้อผ้าก็มีเซฟมีอันนี้ตะกร้าสำหรับใส่ผ้านะคะ มีกระเป๋าให้สำหรับไปชายทะเลค่ะมุมด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นตู้เย็นแล้วก็โต๊ะสำหรับตั้งด้านนอกนะคะหน้าห้องก็จะติดกับสระน้ำเลยค่ะ